สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนหายไปนานเลยกับพลิกหลังกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมบางส่วนผสมวันนี้เนี่ยอยากจะมาทำคลิปเอาใจคนที่กำลังรักษาสิวอยู่นะครับอิงรู้เลยว่าใครที่กำลังเริ่มรักษาอยู่เนี่ยมีหลายเรื่องให้กังวลมากๆเลยอิงเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนพวกนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันมีคำแนะนำจากหลากหลายแหล่งมากๆเลยนะครับที่บางครั้งก็พูดตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างและยังมีทั้งยาแล้วก็สกินแคร์ให้เลือกเต็มไปหมดแต่ละตัวก็แรงๆทั้งนั้นนะครับไหนจะต้องระวังเรื่องการระคายเคืองแล้วก็อาการแพ้อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือหลายๆคนเนี่ยยังสับสนอยู่ระหว่างยาแล้วก็สกินแคร์ตกลงอะไรคืออะไรและควรเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเองมากที่สุดวันนี้เนี่ยเองเลยอยากจะมาทำคลิปคู่มือทำความเข้าใจสิวให้ทุกคนเนี่ยสามารถกดเซฟเป็นคู่มือไปใช้ได้เลยแต่เช่นเคยนะครับตอนท้ายคลิปเนี่ยเองจะลองสาธิตรูทีนให้ดูด้วยพร้อมยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับว่าอะไรใช้คู่กันแล้วปังอะไรใช้คู่กันแล้วพังเพราะอย่างที่รู้กันส่วนผสมอาจจะดีผลิตภัณฑ์อาจจะเลิศนะครับแต่ว่าถ้าใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนวิดีโอนี้ไม่ได้รับสปอนเซอร์โดยผลิตภัณฑ์ตัวไหนเลยนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับและเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทางการแพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาแบ่งส่วนผสมสำหรับการดูแลสิวออกเป็นเทียร์หรือว่าเป็นเกรดซึ่งการแบ่งกลุ่มแบบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราแยกได้นะครับว่าอะไรเป็นยาอะไรเป็นสกินแคร์เทียร์1หรือว่าเกรด A เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีงานวิจัยรองรับแน่นที่สุดนะครับแล้วก็ใช้มายาวนานในวงการแพทย์ผิวหนังหลายตัวในกลุ่มนี้จะจัดเป็นยาตามกฎหมายไทยซึ่งหมายความว่าควรใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์หรือเภสัชนะครับเพราะว่ามีข้อควรระวังอยู่เยอะเทียร์2หรือว่าเกรด B เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีงานวิจัยน้อยลงมาหน่อยมักจะใช้เป็นตัวเสริมในการรักษานะครับส่วนมากเนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดเวชสำอางอย่างเช่นกรด BHA อย่างตัว salicylic acid นะครับหรือว่ากรด AHA อย่างเช่น glycolic แล้วก็ lactic acid สุดท้ายคือ tier 3หรือว่า supporting ingredients นะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ใช่ส่วนผสมหลักในการรักษาสิวแต่อาจจะช่วยเสริมผลลัพธ์ได้นะครับอย่างเช่น niacinamide prebiotics postbiotics แล้วก็สารสกัดจากธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็น willow bark extract witch hazel extract นะครับสารสกัดจากใบบัวบกหรือว่าสารสกัดจากชาเขียวถ้าใครเป็นสิวหนักจริงๆเนี่ยอิงแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอเพื่อพิจารณาส่วนผสมในเทียร์1ที่เป็นยาก่อนเพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราประโคมแต่สกินแคร์หรือว่าแม้แต่เวชสำอางอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้สิวเนี่ยแย่ลงหรือว่าอาการเนี่ยไม่ดีขึ้นก็ได้สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยอิงจะพูดถึงภาพรวมของสารสำคัญในแต่ละเทียร์ให้นะครับให้ทุกคนพอเห็นภาพว่าในตลาดนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างและจะได้เข้าใจความแตกต่างระหว่างยากับสกินแคร์ซึ่งอิงจะไม่แสดงชื่อแบรนด์หรือว่าบอกวิธีใช้ยาแบบละเอียดนะครับตามกฎหมายไทยเนี่ยเราไม่สามารถโฆษณาหรือว่าให้คำแนะนำเฉพาะทางด้านยาได้เพราะฉะนั้นใครสนใจส่วนผสมในเทียร์1เนี่ยอิงแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอจะได้ใช้กันอย่างปลอดภัยนะครับเรามาเริ่มที่เทียร์1ที่เป็นยากันก่อนนะครับส่วนผสมแรกที่หนีไม่พ้นเนี่ยก็คือ benzoyl peroxide หรือว่าชื่อสั้นๆคือ BPO เจ้าตัวนี้เนี่ยถูกใช้มาอย่างยาวนานมากๆนะครับในการช่วยดูแลปัญหาสิวมีให้เลือกอยู่หลายรูปแบบในตลาดเลย BPO เนี่ยเขาทำงานยังไงถ้าเด็กหน้าห้องทุกคนยังจำสาเหตุหลักๆของการเกิดสิวได้อยู่นะครับมันก็คือเชื้อแบคทีเรียตัว C. acnes รูขุมขนอุดตันนะครับผิวที่มันเกินไปแล้วก็การอักเสบตัว BPO เนี่ยเขาจะเด่นมากๆในการช่วยลดปริมาณแบคทีเรียตัว C. acnes นะครับซึ่งเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดสิวอักเสบนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีคุณสมบัติผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดอาการอักเสบได้นิดนึงนะครับอันนี้ก็คือพูดตามงานวิจัยที่มีการทำเกี่ยวกับส่วนผสมตัวนี้นะครับแต่ข้อควรระวังก็มีอยู่เยอะมากๆ BPO เนี่ยเขาเป็นสารที่เข้มข้นแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้โดยเฉพาะช่วงแรกที่ใช้เนี่ยบางคนอาจจะมีอาการคันแดงแสบผิวลอกเป็นเรื่องปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้แล้วรู้สึกว่ามันรุนแรงมากๆเนี่ยให้หยุดใช้ทันทีนะครับแล้วก็ปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชด้วยเมื่อไหร่ถึงจะเห็นผลและต้องใช้ต่อเนื่องนานไหมเรื่องสิวเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ต้องอดทนสูงมากๆนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิวเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับแล้วก็ยาต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ต่อเนื่องหยุดใช้เมื่อไหร่สิวก็อาจจะกลับมาได้นะครับจากการวิจัยของตัว BPO เนี่ยจะเริ่มเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นหลังจากใช้ประมาณ4สัปดาห์นะครับแล้วก็เห็นผลยิ่งขึ้นในช่วง 2-4 เดือนมาต่อกันที่กลุ่มสำคัญอีกกลุ่มหนึ่งในเทียร์1นะครับนั่นก็คืออนุพันธ์วิตามิน A กลุ่มนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันในทางการแพทย์นะครับว่ามีคุณสมบัติช่วยลดอาการอุดตันอย่างเช่นพวกสิวหัวขาวหัวดำได้นะครับโดยการที่เขาเนี่ยไปช่วยลดการทับถมของเซลล์ในรูขุมขนแล้วก็อาจจะช่วยลดอาการอักเสบได้บ้างครอบครัวนี้มีสมาชิกหลายคนนะครับตัวแรกเลยเนี่ยก็คือตัว tretinoin เป็นวิตามินที่เก่าแก่นะครับมีมาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าแล้วอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะที่พูดจริงนะและประวัติเขาน่าสนใจมากๆด้วย
คนที่วิจัยแล้วก็ค้นพบสิ่งนี้เนี่ยเขาชื่อว่าดร. อัลเบิร์ต คลิกแมนนะครับเขาเป็นศาสดาวงการผิวหนังถ้าใครอยู่ในวงการนี้จะต้องรู้จักชื่อเขาเป็นอย่างดีนะครับเป็นคนแรกที่คิดค้นคำว่าเวชสำอางเลยนะครับแต่ว่าเขาก็มีด้านมืดที่น้อยคนรู้จักเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการทดลองบนนักโทษนะครับไปจนถึงการคิดค้นเคมีที่ใช้ในอาวุธสงครามมากมายเลยทีเดียวยังไงก็รอติดตามได้ในรายการเบื้องลึกเบื้องหลังเร็วๆนี้นะครับแต่กลับมาที่เรื่องราวนี้ก่อนนะครับอีกส่วนผสมหนึ่งในครอบครัวนี้เนี่ยก็คือตัวอะดาพาลีนเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับที่มีงานวิจัยสนับสนุนว่ามีคุณสมบัติในการช่วยลดสิวคล้ายๆกับตัวเทรดโนเวนเลยนะครับแต่ว่าในบางการศึกษาเนี่ยพบว่าอาการระคายเคืองต่ำกว่าสุดท้ายก็มีตัวชื่อว่าไทรเฟราทีนด้วยนะครับเป็นอนุพันธ์วิตามิน A รุ่นล่าสุดเลยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องการออกฤทธิ์อย่างจำเพาะเจาะจงนะครับหรือว่า selective action กับตัวรับในผิวหนังมากขึ้นพูดง่ายๆก็คือสามารถเข้าไปช่วยจับกับตัวปัญหาสิวได้มากขึ้นนะครับแต่แน่นอนกลุ่มนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่เยอะเช่นกันอนุพันธ์วิตามิน A เนี่ยเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะในช่วงแรกที่ใช้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกแสบแดงคันผิวลอกเช่นกันหากมีอาการรุนแรงเนี่ยให้หยุดใช้แล้วก็ปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชทันทีปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดนะครับอีกคำถามหนึ่งคือใช้เวลานานไหมกว่าจะเห็นผลงานวิจัยชี้ว่าโดยทั่วไปเนี่ยจะเริ่มเห็นผลหลังจาก 2-6 สัปดาห์นะครับแล้วก็อาจจะเห็นผลชัดขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ 3 เดือนเป็นต้นไปต่อไปนะครับส่วนผสมอีกตัวหนึ่งใน Tier 1 ก็คือ azelaic acid เป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าน้อยคนมากๆที่จะพูดถึงตัวนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า underrated มากๆละกันประวัติของตัว azelaic acid ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันเลยนะครับนักวิจัยเขาเจอโดยบังเอิญนะครับเดิมทีเนี่ยเขาวิจัยตัวนี้ในการรักษาพวกรอยดำแล้วก็จุดด่างดำต่างๆเขาพบว่า azelaic acid เนี่ยมีฤทธิ์ในการยับยั้งเม็ดสีเมลานินหรือว่าตัวที่ทำให้เกิดจุดด่างดำพอเอามาพัฒนาเพื่อการรักษาจุดด่างดำเนี่ยปรากฏว่าเจอว่าตัวนี้สามารถช่วยเรื่องสิวได้ด้วยก็เลยเป็นเหมือนคอมโบที่ได้ทั้งเรื่องสิวแล้วก็รอยสิวไปด้วยเลย azelaic acid เขาทำงานยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยช่วยได้3ใน4ปัจจัยหลักของการเกิดสิวเลยนะครับซึ่งก็คือการลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียตัว C. acnes การช่วยผลัดเซลล์ผิวเพื่อลดอาการอุดตันนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติช่วยลดอาการอักเสบได้ด้วยแต่แน่นอนถึงจะมีประโยชน์หลายด้านนะครับ azelaic acid ก็อาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้เช่นกันโดยเฉพาะในช่วงแรกเริ่มนะครับหลายๆคนรวมถึงอิงเองที่ลองใช้ดูเนี่ยจะมีอาการยิบแบบคันๆไปทั่วหน้าเลยสามารถเกิดอาการแห้งแดงลอกแสบได้ด้วยนะครับเช่นเดียวกันเลยใครมีอาการรุนแรงให้หยุดใช้แล้วก็ปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชทันทีส่วนตัวนี้นะครับงานวิจัยชี้ว่าจะเริ่มเห็นผลหลังจากใช้ต่อเนื่อง 1-2 เดือนนะครับและเห็นผลชัดเจนขึ้นตั้งแต่4 เดือนเป็นต้นไปมาถึงส่วนผสม Tier 1 ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกลุ่ม clindamycin เจ้าตัวนี้เนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มยา antibiotics หรือว่ายาปฏิชีวนะยาปฏิชีวนะกลุ่มนี้เนี่ยจะมีความสามารถหลักๆคือการช่วยหยุดการเจริญเติบโตของตัวแบคทีเรียนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า bacteriostatic ในบางกรณีเนี่ยอาจจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวได้ด้วยนอกจากนี้เนี่ยก็มีงานวิจัยค้นพบว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยลดอาการอักเสบของสิวได้บ้างนะครับก็โดยรวมเนี่ยถือว่าช่วยได้2จาก4ปัจจัยหลักของการเกิดสิวข้อควรระวังของตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับแน่นอนว่าด้วยความที่เขาเป็นยาปฏิชีวนะเนี่ยสามารถทำให้เกิดการดื้อยาของแบคทีเรียหรือว่า bacteria resistance ได้มันก็คือการที่แบคทีเรียบนผิวของเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะปรับตัวแล้วก็เอาตัวรอดได้ทำให้ยาเนี่ยไม่สามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนแต่ก่อนซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับของยากลุ่มนี้เพราะฉะนั้นยาตัวนี้เนี่ยห้ามใช้ต่อเนื่องนานจนเกินไปนะครับต้องปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชก่อนใช้เมื่อไหร่ถึงจะเริ่มเห็นผลคลินด้าเนี่ยต้องใช้อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับจากงานวิจัยเนี่ยชี้ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่หลังจาก2 เดือนเป็นต้นไปแต่วิจัยส่วนใหญ่ที่ทำกับคลินด้าเนี่ยเขาก็ใช้ส่วนผสมยาตัวอื่นเข้ามาช่วยด้วยเช่นกันเพื่อลดโอกาสการดื้อยาแล้วก็ทำให้เห็นผลได้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมปรึกษาคุณหมอเพื่อการรักษาที่ถูกต้องด้วยนะครับเอาละครับต่อมาดูส่วนผสมใน Tier 2 แล้วก็ Tier 3 กันบ้าง2 กลุ่มนี้ก็คือ Skin Care หรือว่าเวชสำอางที่หาซื้อได้ทั่วไปเลยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ยาเหมือนกับ Tier 1 แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ดีหรือว่าไม่เห็นผลนะครับเพียงแต่ข้อกำหนดเรื่องการวิจัยแล้วก็การจดแจ้งหรือว่าขึ้นทะเบียนตามกฎหมายเนี่ยแตกต่างกันใดๆก็ตามส่วนผสม2 กลุ่มนี้เนี่ยอิงมองว่ามีคุณสมบัติในการช่วยเสริมรูทีนการรักษาสิวได้ดีมากโดยเฉพาะสำหรับใครที่ไม่ได้มีสิวรุนแรงนะครับแล้วก็มีผิวระคายเคืองแล้วก็แพ้ง่ายหรือใครก็ตามที่ใช้ส่วนผสม Tier 1 อยู่แล้วก็ต้องการตัวช่วยหรือว่าตัวเสริมเข้ามาในรูทีนมาดูกันว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างมาเริ่มจาก Tier 2 กันก่อนนะครับส่วนผสมตัวแรกเลยเนี่ยก็คือ BHA หรือว่า salicylic acid นะครับเป็นตัวที่เชื่อว่าทุกคนที่ดูช่องนี้จะต้องคุ้นหูกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับเขาเป็นกรดที่ละลายในไขมันเป็นหนึ่งในกรดที่ใช้กันเยอะที่สุดแล้วในวงการรักษาสิวด้วย Skin Care หรือว่าเวชสำอางอย่างเช่นในตัว Ingu 4D Calming Spot Gel ตัวนี้ของเราเนี่ยก็ใช้ encapsulated salicylic acid เหมือนกันนะครับเป็นฟอร์มพิเศษที่จะค่อยๆปลดปล่อยนะครับทำให้โอกาสการระคายเคืองต่ำในตัวนี้เนี่ยใส่มาให้ 2.5% เลยสามารถใช้แต้มตามจุดได้วันละ 2-3 ครั้งเลยนะครับ
นะครับอันนี้จะหาว่าขายก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆอยากยกมาเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพด้วยและวิดีโอไม่ได้รับสปอนเซอร์นะครับทุกคนขอขายหน่อยได้ไหมต่อมาคือกลุ่มกรด AHA นะครับอย่างเช่นตัว glycolic acid กับ lactic acid กรดกลุ่มนี้จะเป็นตัวที่ชอบน้ำไม่ได้ชอบน้ำมันเหมือนกับตัว BHA เมื่อกี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะผลัดเซลล์แบบทั่วๆหน้านะครับไม่ได้กระจุกอยู่แค่ที่รูขุมขนอย่างเดียวสิ่งที่ได้ก็คือการผลัดเซลล์ทั่วๆนะครับทำให้หน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้นแล้วก็สามารถช่วยลดอาการอุดตันได้พูดง่ายคือสามารถทำให้หน้าเนี่ยดูสว่างขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้สิวหัวดำหัวขาวต่างๆเนี่ยลดลงได้นะครับถ้ายกตัวอย่างจากแบรนด์อิงกุนะครับเราก็มีตัว 4D Acne Clearing Toner เหมือนกันมีทั้ง glycolic acid แล้วก็ lactic acid ในรูปแบบ slow release นะครับก็คือจะค่อยๆปลดปล่อยไม่ได้เป็นเหมือนการสาดกรดลงไปบนหน้าทีเดียวนะครับใครที่มีปัญหาผิวระคายเคืองง่ายเกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงเนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆให้มา150 ml จุกๆเลยนะครับใช้ได้หลักเดือนเลยวันละ2ครั้งทั่วหน้าเช้าเย็นได้เลยนะครับมาต่อกันที่ tier 3 บ้างนะครับส่วนผสมตัวแรกเลยเนี่ยเป็นตัวโปรดตลอดกาลของอิงเลยนะครับหลายๆคนน่าจะทราบดีแล้วแหละว่าคืออะไรใช่แล้วครับน้องไนซินามายด์นั่นแหละเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของวงการสกินแคร์เลยเพราะว่าสามารถช่วยได้หลากหลายปัญหามากๆไม่ว่าจะเป็นการลดรอยดำและเพิ่มความกระจ่างใสหรือในแง่ของสิวเนี่ยก็สามารถช่วยลดความมันลดอาการอักเสบได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถช่วยได้2ใน4ของปัจจัยการเกิดสิวแล้วไนซินามายด์เป็นส่วนผสมที่อ่อนโยนใช้ง่ายนะครับแล้วก็เข้ากับตัวอื่นได้ง่ายมากๆเป็นเหตุผลที่อิงเลือกใส่มาในตัว Green Tea Calming Cream ของเรานะครับ 3% เนี่ยมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะเลยว่าสามารถช่วยทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นโอกาสที่สิวจะเกิดขึ้นใหม่ก็น้อยลงนะครับแล้วก็สามารถใช้ควบคู่กับพวกยารักษาสิวได้ดีเลยส่วนผสมต่อไปใน Tier 3 นะครับก็คือกลุ่ม Microbiome หรือว่าตัว Prebiotics แล้วก็ Postbiotics เป็นกลุ่มที่กำลังมาแรงมากๆในการดูแลผิวโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสิวมีงานวิจัยใหม่ๆออกมาชี้เยอะมากเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาว่าคนที่มีปัญหาสิวเนี่ยมีคอมมูนิตี้ของจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียบนผิวที่เสียสมดุลพูดง่ายๆก็คือมีแบคทีเรียตัวร้ายมากกว่าตัวดีนะครับทำให้เกิดอาการผิวอักเสบระคายเคืองแห้งเกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ปัญหาสิวที่ตามมาแน่นอนว่าเราไม่สามารถใส่จุลินทรีย์ตัวดีๆลงมาบนผิวได้เลยนะครับเพราะว่าน้องเป็นสิ่งมีชีวิตสารกันบูดในสกินแคร์เนี่ยจะฆ่าน้องไปหมดเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือหาส่วนผสมของ prebiotic นะครับที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีๆบนผิวหรือว่า postbiotics นะครับนั่นก็คือการเอาจุลินทรีย์พวกนี้ไปหมักในห้องแลบก่อนนะครับแล้วค่อยเอาสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมาทาลงบนผิวอีกทีนึงซึ่งก็คือสิ่งที่พวกเราทำมาใน Essential Series สูตรอัปเกรดทั้ง3ตัวนี้เมื่อเดือนที่แล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราอัปเกรดทั้ง3ตัวนี้เลยมีทั้ง prebiotic แล้วก็ postbiotic complex เข้ามาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของผิวทำให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นนะครับลดโอกาสการเกิดสิวแล้วก็สามารถใช้ร่วมกับยารักษาสิวใน Tier 1 ได้ง่ายมากๆส่วนผสมกลุ่มสุดท้ายใน Tier 3 นะครับก็คือพวกสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆอย่างเช่น willow bark extract นะครับตัวนี้ก็จะมี BHA ธรรมชาติที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวอยู่ในตัวเลยหรือว่า witch hazel extract นะครับก็จะช่วยลดความมันของผิวได้แต่แน่นอนว่าส่วนผสมกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้มี BHA แรงเท่ากับกรดเพียวๆใน Tier 2 นะครับนอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มอย่างเช่นสารสกัดจากใบบัวบกที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะครับที่ก็อยู่ในตัว Ingu Sunscreen เหมือนกันหรือว่าจะเป็นสารสกัดจากชาเขียวใน Moisturizer ของเราก็ได้เช่นกันนะครับตัวนี้ก็สามารถช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ช่วยลดความมันของผิวได้ด้วยแต่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยเองเชื่อเลยว่าหลายๆคนก็ยังมีคำถามอยู่เหมือนกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้ไหมความจริงคือในเชิงเคมีเนี่ยแทบจะไม่มีส่วนผสมอะไรเลยที่มันตีกันหรือว่าไม่เข้ากันแบบจริงจังแทบจะไม่มีตัวไหนเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่ลดประสิทธิภาพของกันและกันเพียงแต่ว่าส่วนผสมบางตัวเนี่ยจะแรงกว่าเพื่อนก็เลยไม่ใช่ไอเดียที่ดีนะครับที่เราจะหยิบส่วนผสมตัวแรงตัวแม่หลายๆตัวมาใช้พร้อมกันเพราะว่าอาจจะทำให้แรงเกินไปจนเกิดอาการแห้งแดงลอกแสบระคายเคืองโดยเฉพาะตัวที่เป็นยานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอิงจะโชว์ไดอะแกรมอันหนึ่งนะครับที่เคยจัดกลุ่มความแรงส่วนผสมไว้เมื่อนานมาแล้วให้ดูตัวที่ไฮไลท์เป็นสีแดงเนี่ยคือส่วนผสมที่แรงนะครับส่วนอันที่มีความเบาใช้ง่ายเนี่ยจะไฮไลท์ไว้เป็นสีเขียวอิงเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความแรงหรือเบามันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่ใช้สูตรโดยรวมแล้วก็ผิวแต่ละคนด้วยแหละแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์เริ่มต้นละกันสังเกตว่า Tier 1 เนี่ยคือแรงเลยต้องปรึกษาคุณหมอนะครับส่วน Tier 2 เนี่ยไม่ต้องปรึกษาแต่มันก็ยังมีบางตัวที่แรงอยู่ส่วน Tier 3 ก็จะเบาเลยนะครับใช้ง่ายใช้ได้บ่อยเลยเวลาเลือกจับคู่ก็อย่าเลือกตัวที่มันแรงๆมาเยอะถ้าใครอยากรู้วิธีสร้างรูทีนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถดูได้ในวิดีโอ Skin Cycling ต่างๆของอิงได้เลยหรือสามารถซื้อหนังสือ The Truth Behind Skincare ของอิงไปอ่านได้เลยนะครับมีหลายบทที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับหรือใครมีคอมเมนต์อะไรก็ถามอิงได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาช่วยตอบในคอมเมนต์ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย